station หัวลำโพงโอ้ยมีคนเยอะมากเดี๋ยวเอาตรงนี้มีจุดชมวิวชมซะที่เราล่องแพเข้ามาอย่างนี้แหละดีนะเราไม่หลอดเข้ามาจากไหนตรงนี้ก็จะเป็นอีกโอ้ยวัดเสียววัดตรงนี้มันดูดิโอ้ยมันชันมากเลยโอ้ไม่ไม่หลบโอ้โหพี่ไม่หวัดเสียวทำไมพี่โมเดลนี้เขาอยากถ่ายเสียวเขาจับแน่นโอ้โหคนมาแบบนี้ได้รถไฟตกนั่นน่ะสิรถไฟตกแล้วก็ไปกันหมดแล้วจ้ะพี่เขาตกกันหมดไม่ตกโอ้ยนี่มันแบบโอ้ด้านนู้นจะโดนหินด้านนู้นแล้วกลัวมันจะตกลงไปบนต้นไม้ใช่ไม่ใช่แบบโหดเลยเฮ้ยอย่าอ้างเลยจับไม่ไหวบอกมือหน่อยนู่นพวกแพรนู่นโอ้โชคดีพวกนั้นใครอ่ะเกาะด้วยพวกนั้นใครคนเขาพักอยู่นะไปกันมาคนละ1 เจ้าเจ้าโอเค1 เจ้าเดินมาถอยกันคนละ1 เจ้า1 เจ้าถอยไม่ใช่เดินถอยนะไม่งั้นจับนั่งเลยนะถอยกันมาก็1 เจ้าไปแล้วจานนี่เดี๋ยวเขาจะให้เดินกลับมาทางนี้ยากป่ะจะแต่พายเรือกับโอ้ยพายเรือมันย้อนกระแสน้ำมันจะพายได้ยังไงเอาไฟน้ำมันหมดรถไฟน้ำมันหมดบายบายด้วยวิ่งไปเมื่อไหร่บายบายเราจะตายแล้วบนรถไฟเราก่อนใช่ไหมอย่างนั้นแหละเขาคงเสียวแทนเรามองจากข้างหน้ามีคนเตะขาด้วยอ่ะเขาเสียวแทนเราเฮ้ยจะมีเหรอแม่เจ้าเขาบอกว่าบายบายไปตายก่อนนะเราต้องบอกว่าบายบายไปตายก่อนบายบายไปตายก่อนนะบายบายจะกลับเราจะตายนะเพราะเราจะตกเราจะกระโดดน้ำตายน้ำตาตอนนี้งงถ้าเกิดกระโดดตอนนี้ก็ดีเล่นน้ำตาเราจะกระโดดน้ำตาเอามือจับไว้ข้างนึงจับนี่ไว้นี่แล้วคุณก็จับอันนี้เราจะกระโดดน้ำตายเราจะกระโดดน้ำตายเราจะกระโดดน้ำตายเราไปดูเพื่อนๆกันเพื่อนๆอะไรเพื่อนเขาจะนอนไปเฮ้ยเขาตื่นกันหมดแล้วไปดูซิเราจะกระโดดน้ำตายมีอะไรน่าสนใจแน่ๆเลยไม่มีเลยกระโดดน้ำตายไงรูปมันใหญ่เลยกระโดดน้ำตายไงดูเหรอโดดน้ำตายโดดออกจากหน้าต่างที่กลับ